ASUS ZenAIO 24 คอมทำงานดีไซน์สวยของแถมเพียบในราคา 20,000 ต้นใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะไว้เรียนไว้ทำงานไว้ work from home ไว้ทำงานเอกสารไปจนถึงงานตัดต่อเนี่ยแล้วพื้นที่บ้านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ออยแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ASUS ZenAIO 24 รุ่น M5401 ตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะอย่างที่เห็นว่าเป็นคอมที่ all in one บางมากๆดีไซน์ก็สวยนะคะเอาไว้ตกแต่งบ้านก็ได้แต่ว่าใช้งานจริงแล้วจะดีหรือเปล่าคุ้มเงินหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะปกติแล้วคอมตั้งโต๊ะส่วนใหญ่ก็จะใหญ่เทอะทะใช่ไหมคะทั้งตัวนู้นตัวนี้ต้องต่อสายกันระยางไปหมดแต่ปัญหานั้นจะจบไปค่ะถ้าเกิดเราใช้เป็น ASUS AIO ตัวนี้เพราะว่าเครื่องเดียวจบเลยนะคะแค่ต่อสายเดียวก็พออย่างรุ่นนี้ดีไซน์ของเขาก็จะไม่เหมือนใครด้วยนะคะสังเกตว่าขาตั้งของเขาเนี่ยจะเอียงมาทางซ้ายอย่างนี้ใช่ไหมไม่ได้อยู่ตรงกลางเอาไว้ให้เราวางของหยิบของอะไรต่างๆได้เลยแต่เห็นขาตั้งเล็กๆแบบนี้ทนทานนะคะนี่ไม่ล้มแน่นอนพูดถึงคอมแล้วเรื่องพอร์ตเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะเขาก็ออกแบบมาให้เรียบร้อยเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังก็จะมีช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมีช่อง USB Type A 4 ช่องแล้วก็ช่อง USB Type C อีก 1 ช่องมีที่ต่อสายแลนด้วยนะคะเผื่อว่าบ้านใครยังใช้เป็นสายแลนต่อเน็ตอยู่แล้วก็มีพอร์ต HDMI เอาไว้ต่อจอเพิ่มด้วยนะแต่ที่อ้อยชอบที่สุดก็คือตรงแถบโลโก้ด้านหน้าตรงนี้ค่ะที่เขาจะอยู่กับลำโพงที่บุด้วยผ้าเป็นลำโพง Harman Kardon นะคะแล้วเขาก็จะมีดีไซน์แบบตัดด้านข้างแบบนี้ทำให้จอดูเด่นขึ้นขอบด้านล่างไม่หนาจนเกินไปหน้าจอขนาด 23.8 นิ้วเป็นเทคโนโลยี Nano Edge นะคะเทคโนโลยีพิเศษจาก ASUS เลยที่ทำให้หน้าจอของเขากว้างถึง 93%เกือบจะเต็มตัวเครื่องแทบไม่เหลือขอบเลยนะคะแล้วก็ความบางของเขาเนี่ยอยู่ที่ 14.4 มิลลิเมตรเท่านั้นทำให้เรามีพื้นที่ใช้งานโต๊ะได้อีกเยอะเลยค่ะแถมรุ่นนี้ตอบโจทย์คนทำงานมากเลยนะคะเพราะว่าเป็น Windows 10 ที่มี Microsoft Office Home and Student 2019 มาให้ด้วยใช้งานได้ฟรีตลอดอายุการใช้งานของตัวเครื่องเลยค่ะซึ่งเดี๋ยวนี้คอมรุ่นใหม่ๆก็จะมีแถมมาให้กันหมดแล้วนะคะใช้ของแท้สามารถอัปเดตได้ตลอดมีอะไรใหม่ๆเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ตลอดเลยค่ะมีครบทั้งโปรแกรม Word Excel PowerPoint เราสามารถแชร์ไฟล์ให้เพื่อนๆมาทำงานพร้อมกันได้เหมาะกับช่วงทำงานออนไลน์แบบนี้มากๆเลยค่ะและทุกวันนี้เราก็เรียนออนไลน์แล้วก็ประชุมงานเยอะใช่ไหมคะเซตแคมที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นคมชัดระดับ HD ใช้งานได้ไม่มีปัญหาเลยและที่ออยชอบก็คือตัวเครื่องเนี่ยเราสามารถเปิดปิดกล้องเองได้ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะโป๊ะหรือเปล่ามีใครแอบดูเราอยู่หรือเปล่าปิดเองได้เลยค่ะและเขาก็ยังมี IR Camera ที่ทำให้เราสแกนหน้าเปิดเครื่องได้ไวขึ้นด้วย Windows Hello ค่ะจากที่ออยลองเอาไปใช้งานแล้วเนี่ยเปิดแท็บเปิดโปรแกรมเยอะๆก็ไม่ค้างไม่อืดอ่านไวนะคะใช้งานได้ดีเลยค่ะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะ CPU เขาให้มาเป็น AMD Ryzen 7 5700U เลยซึ่งก็ถือว่าเป็น CPU ที่ประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะคะเอาไว้ทำงานทั่วไปจนถึงตัดต่อกราฟิกต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะซึ่งทีมงานของเราก็ได้ลองเอาเครื่องนี้ไปตัดคลิปด้วยเหมือนกันไฟล์เกือบ1 GB เนี่ยตัดต่อได้สบายนะคะตอนเรนเดอร์เนี่ยก็สามารถทำได้ค่อนข้างเร็วไม่ช้าถ้าตัวไฟล์ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นหน่อยเป็นเรื่องปกตินะอีกอย่างที่ออยชอบก็คือเขาใช้ช่วงสีเป็นแบบ sRGB 100% เลยช่วยทำให้สีภาพตรงไม่เพี้ยนบวกกับจอของเขาเนี่ยจะเป็น IPS Panel นะคะไม่ว่าเราจะมองจากมุมไหนเนี่ยก็จะไม่เป็นมุมอับมองสีภาพได้ตรงแล้วก็คมชัดค่ะแต่ว่าคอมทำงานเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นเกมไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เขาให้การ์ดจอมาเป็น AMD Radeon ออยลองเอาไปเล่นเกม Valorant ที่กินกราฟิกเยอะอยู่เหมือนกันก็เล่นได้ลื่นตอบสนองเร็วค่า FPS เนี่ยก็ดันได้ถึง100 กว่าเลยนะคะก็ถือว่าใช้ได้เลยเล่นเกมหนักๆเนี่ยก็ต้องใช้แรมเยอะใช่ไหมคะรุ่นนี้เขาก็ให้แรมมาถึง16 GB เลยโหลดคัสซีนต่างๆเนี่ยเหลือเฟือเลยค่ะเกมไม่แหลกภาพไม่กระตุกไวมากๆหน้าจอเป็นแบบ Full HD จอสีสวยคมชัดนะคะลองดูแล้วเนี่ยสีไม่ค่อยจัดมากนะเวลาที่ออยเล่นเกมทำงานนานๆก็จะไม่ปวดตาค่ะแต่ถ้าใครอยากปรับอุณหภูมิสีอีกเนี่ยเครื่องนี้ก็ทำได้นะคะปรับผ่านแอป My ASUS มีสีให้เลือกหลายโทนเลยหรือจะกำหนดสีเองก็ได้นะในแอปยังมีฟีเจอร์อื่นๆให้เราแต่งอีกมากมายเลยนะคะอย่างการปรับระดับพัดลม Task First ตรวจสอบฮาร์ดแวร์เองรวมไปถึงการติดต่อทีมงานให้ช่วยเหลือผ่านตรงนี้ได้เลยค่ะอีกอย่างที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเครื่องนี้เขาให้ความจุมาเยอะมากมี Storage ทั้งหมด3 ช่องเลยนะคะซึ่ง2 ช่องแรกเนี่ยจะเป็น SSD 512 GB ถือว่าเยอะมากเลยนะคะถ้าเกิดใครอยากถ่ายโอนข้อมูลไวๆเนี่ยดีมากเลยส่วนอีกช่องนึงก็คือช่องที่เราสามารถใส่เพิ่มได้เองค่ะจะเพิ่มเป็น SSD หรือว่า HDD ก็ได้นะคะเพิ่มได้สูงสุดถึง1 เทราไบต์เลยถ้าเกิดเราไม่ได้ตัดต่อหนักๆถึงขนาดภาพยนตร์เนี่ยรวมๆแล้ว2 เทราไบต์ถือว่าเหลือเฟือเลยค่ะส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยก็จะรองรับ Wi-Fi 5 แล้วก็ Bluetooth 4.2 ขึ้นไปส่วนตัวอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็น90 วัตต์นะคะค่อนข้างประหยัดไฟเลยใครที่ทำงานที่บ้านบ่อยๆเนี่ยเลือกคอมที่ประหยัดไฟก็จะดีกว่านะคะแต่มีข้อสังเกตนิดนึงนะคะหลังจากที่ออยเอาไปเล่นเกมดูหนังฟังเพลงมาเนี่ยต้องเปิดหนักนิดนึงนะคะถึงจะได้ยินเสียงรายละเอียดต่างๆ
เกิดใครเล่นเกมเนี่ยก็แนะนำว่าปกติเราก็ใส่หูฟังอยู่แล้วเนาะหรือว่าอาจจะเป็นลำโพงบลูทูธแยกก็ได้ค่ะสรุปภาพรวมหลังจากที่ใช้มานะคะเครื่องนี้ก็ค่อนข้างครบครันทำงานเบาๆก็ได้ทำงานหนักๆก็ได้เล่นเกมก็ได้แถมยังดีไซน์สวยด้วยค่ะดูมาถึงตรงนี้อยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมคะราคาอยู่ที่ 27,990 บาทค่ะอาจจะรู้สึกว่าราคาสูงหน่อยนะคะแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาสเปคจัดเต็มเลยทั้ง CPU ทั้ง RAM ทั้ง SSD ต่างๆรวมถึงมีโปรแกรมลิขสิทธิ์มาให้ด้วยนะคะ Microsoft Office Home and Student 2019 ของแถมเขาก็ให้มาเยอะนะมีทั้งคีย์บอร์ดไร้สายแล้วก็เมาส์ไร้สายด้วยค่ะถ้าเกิดเราไปซื้อแยกเองเนี่ยก็หลายพันอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดใครที่งบน้อยลงมาหน่อยแล้วก็ไม่ได้ใช้งานตัดต่อหนักๆใช้งานแค่ทั่วไปเนี่ยออยก็แนะนำเป็นรุ่นที่สเปครองลงมาค่ะราคาอยู่ที่ 24,990 บาท CPU เขาก็จะให้มาเป็น Ryzen 5 นะคะแล้วก็ RAM 16 GB ความจำเนี่ยก็จะให้มาเป็น SSD 512 GB ค่ะส่วนเรื่องบริการหลังการขายเนี่ยเขาก็มีนะรับประกันอุบัติเหตุ1 ปีเต็มแล้วก็บริการซ่อม3 ปีใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะยังไงก็ไปเลือกตัดสินใจตามการใช้งานของเรานะคะว่าเราใช้งานมากใช้งานน้อยขนาดไหนเลือกสเปคให้เหมาะกับเราที่สุดค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆใช้ ASUS แล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ออยด้วยนะวันนี้ไปแล้วค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีสวัสดีค่ะครับไม่เน้นเก่ง ไม่ เน้นส ต้อง กิน เน้นสกินไม่เน้นเก่งเน้นสวย